างการอิหร่านออกมายอมรับแล้วว่ายิงเครื่องบินโดยสารโบอิ้ง 737-800 ของสายการบินยูเครนตกในเขตกรุงเตหะรานเพราะเครื่องบินหันหัวมาทางฐานขีปนาวุธเลยยิงออกไปด้วยความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่เมื่อวันที่ 11 มกราคม 63 สำนักข่าวต่างประเทศรายงานข่าวด่วนอ้างแถลงการณ์ของทางการอิหร่านออกมายอมรับแล้วว่ายิงเครื่องบินโดยสารโบอิ้ง 737-800 ของสายการบินยูเครนตกในเขตกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านจริงโดยในแถลงการณ์ระบุว่าขีปนาวุธต่อต้านอากาศดังกล่าวถูกยิงใส่เครื่องบินของยูเครนโดยไม่ได้ตั้งใจยิงโดยกองทัพอิหร่านระบุว่าสาเหตุมาจากความผิดพลาดจากมนุษย์ Human Error ที่ทำให้ยิงเครื่องบินตกเพราะเครื่องบินโดยสารลำดังกล่าวเลี้ยวหันมาทางฐานขีปนาวุธพอดีด้านนายจาวาด ชารีฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านออกมาทวีตข้อความขอโทษต่อครอบครัวผู้เสียชีวิตชาวต่างชาติและประชาชนชาวอิหร่านที่สูญเสียคนอันเป็นที่รักจากเหตุการณ์ครั้งนี้ฆ่าชีวิตผู้อยู่บนเครื่อง176 คนประกอบด้วยชาวอิหร่าน82 คนแคนาดา63 คนยูเครน11 คนสวีเดน10 คนอัฟกานิสถาน4 คนเยอรมนี3 คนและชาวอังกฤษ3 คน